สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากอดีตครับผมนี่ตื่นเต้นมากเลยที่จะได้พาพวกคุณดำดิ่งเราไปในอีกหนึ่งช่วงเวลาอันแสนมหัศจรรย์ของประวัติศาสตร์จีนวันนี้เราจะมาเจาะลึกราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่สวยงามและเต็มไปด้วยความลับนั่นคือราชวงศ์หมิงครับเคยสงสัยไหมครับว่าอารยธรรมที่รุ่งโรจน์จนเป็นศูนย์กลางของโลกมาหลายศตวรรษอย่างจีนเนี่ยเขามีช่วงเวลาที่พีคสุดๆหรือช่วงเวลาที่ท้าทายสุดๆบ้างไหมแน่นอนครับและราชวงศ์หมิงนี่แหละคือหนึ่งในบทที่สำคัญที่สุดที่ทั้งรุ่งโรจน์ถึงขีดสุดและพลิกผันจนน่าตกใจลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะครับเรากำลังจะย้อนเวลากลับไปราวๆ700 กว่าปีที่แล้วยุคที่แผ่นดินจีนกำลังปั่นป่วนวุ่นวายถึงขีดสุดมาร่วมผจญภัยไปกับผมนะครับว่าราชวงศ์หมิงที่เริ่มต้นจากสามัญชนคนธรรมดาจะผงาดขึ้นมาปกครองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้อย่างไรและทำไมในที่สุดราชวงศ์ที่รุ่งเรืองถึงขีดสุดนี้ถึงต้องจบลงอย่างน่าเศร้าเตรียมชาเตรียมขนมให้พร้อมนะครับเพราะบทเรียนจากประวัติศาสตร์บทนี้ทั้งน่าสนใจน่าตื่นเต้นและอาจทำให้คุณต้องขบคิดตามไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับภาคที่ 1 มังกรผงาดจากโคลนตมก่อร่างสร้างตัวจุดเริ่มต้นของราชวงศ์หมิงคุณผู้ฟังครับลองจินตนาการถึงประเทศจีนในช่วงกลางศตวรรษที่ 14 ดูนะครับแผ่นดินแห่งมังกรกำลังอยู่ในสภาพที่อ่อนแอและแตกแยกอย่างหนักหลังจากการปกครองอันยาวนานของราชวงศ์หยวนซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ก่อตั้งโดยชาวมองโกผู้รุกรานในสมัยเจงกิสข่านพวกเขาได้เข้ามายึดครองแผ่นดินจีนเอาไว้ได้หมดตอนนั้นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์หยวนคือต้วนจงกำลังประสบปัญหาใหญ่หลวงปัญหาที่ว่านี่คืออะไรล่ะครับก็คือความวุ่นวายความไร้ประสิทธิภาพในการบริหารบ้านเมืองความขัดแย้งภายในราชสำนักการช่อราชบังหลวงที่ระบาดไปทั่วแถมยังมีภัยธรรมชาติรุนแรงอย่างน้ำท่วมใหญ่และภัยแล้งที่เกิดขึ้นติดต่อกันหลายปีสิ่งเหล่านี้มันซ้ำเติมชีวิตของชาวบ้านตาดำๆให้ยิ่งลำบากแสนสาหัสจนบางคนต้องอดตายไปเลยก็มีลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราอยู่ในสภาพแบบนั้นจะรู้สึกยังไงคงจะสิ้นหวังสุดๆเลยใช่ไหมครับและนี่เองครับคือจุดกำเนิดของความไม่พอใจของประชาชนเมื่อความอดทนถึงขีดสุดการต่อต้านเริ่มปะทุขึ้นในรูปแบบของกบฏต่างๆมากมายทั่วแผ่นดินหนึ่งในกบฏที่สำคัญและโดดเด่นที่สุดก็คือกบฏโพกผ้าแดงครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าโพกผ้าแดงครุ่งจะใส่ผ้าแดงกันพรึบพรับกบฏกลุ่มนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากลัทธิบัวขาวครับซึ่งเป็นนิกายทางศาสนาที่ผสมผสานแนวคิดทางพุทธศาสนาและแนวคิดสหัสวนิยมเข้าด้วยกันและเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้าในอนาคตจะเสด็จลงมาช่วยโลกให้พ้นจากความทุกข์ยากดักแก่เราและในสถานการณ์ที่สิ้นหวังแบบนี้ความเชื่อเหล่านี้ก็กลายเป็นแสงแห่งความหวังของประชาชนแล้วใครล่ะครับคือดาวเด่นคนสำคัญของกบฏกลุ่มนี้คนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับเขาคือจูหยวนจางหนุ่มย้อยคนนี้มีพื้นเพที่ต่ำต้อยสุดๆครับเขาเกิดในครอบครัวชาวนาที่ยากจนแสนเข็ญในมณฑลอานหุยบางตำราเล่าว่าครอบครัวของเขาต้องอดอยากจนตายไปหลายคนจากภัยแล้งและโรคระบาดในสมัยนั้นจูหยวนจางรอดชีวิตมาได้และต้องเข้าวัดเป็นพระภิกษุสามเณรเพื่อประทังชีวิตที่แสนรันทดนี้หล่อหลอมให้เขามีความมุ่งมั่นความเด็ดเดี่ยวและความเข้าใจในความทุกข์ยากของราษฎรอย่างลึกซึ้งคุณผู้ฟังครับจูหยวนจางไม่ได้เป็นนักปราชญ์ไม่ได้เป็นขุนนางใหญ่แต่เขาเป็นคนธรรมดาที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดในแต่ละวันนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของเขามันน่าสนใจมากๆเลยหลังออกจากวัดจูหยวนจางเข้าร่วมกับกบฏโพกผ้าแดงด้วยสติปัญญาความกล้าหาญและความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติเขาก็สามารถไต่เต้าขึ้นว่าเป็นผู้นำคนสำคัญได้อย่างรวดเร็วเขาไม่เพียงแต่เก่งกาจในการรบนะครับแต่เขายังฉลาดในการบริหารจัดการกองทัพและสร้างความไว้วางใจจากผู้คนรอบข้างได้ด้วยเขาปฏิบัติต่อทหารของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมและได้รับความภักดีอย่างสูงนี่แหละครับคือคุณสมบัติของผู้นำที่แท้จริงในปี 1356 จูหยวนจางนำกองทัพเข้ายึดเมืองน่านจิงได้สำเร็จซึ่งถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญที่ทำให้เขามีฐานที่มั่นคงจากนั้นเขาก็เริ่มขยายอำนาจและอิทธิพลไปทั่วแผ่นดินเขาเอาชนะกลุ่มกบฏอื่นๆที่เป็นคู่แข่งและขับไล่กองทัพมองโกให้พ้นไปจากแผ่นดินจีนลองคิดดูนะครับว่าจากคนที่ไม่มีอะไรเลยสามารถนำทัพขับไล่มหาอำนาจอย่างมองโกได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับในที่สุดครับในปี 1368 จูหยวนจางก็ประกาศสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมานั่นคือราชวงศ์หมิงซึ่งหมายถึงราชวงศ์แห่งความสว่างไสวหรือความรุ่งเรืองเป็นชื่อที่เปลี่ยนไปด้วยความหวังและความหมายที่ดีเยี่ยมเลยใช่ไหมครับเขาขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิองค์แรกและได้รับพระนามว่า
จักรพรรดิหงวู่โดยมีเมืองน่านจิงเป็นเมืองหลวงนับเป็นการสิ้นสุดการปกครองของราชวงศ์หยวนโดยสมบูรณ์และเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ของประวัติศาสตร์จีนภายใต้การนำของราชวงศ์หมิงภาคที่ 2 กำปั้นเหล็กของหงวู่คุณผู้ฟังครับจักรพรรดิหงวู่เนี่ยไม่ได้เป็นจักรพรรดิที่อ่อนโยนหรือใจดีนะครับด้วยพื้นเพที่เคยยากจนและต้องทนทุกข์ทรมานมาตั้งแต่เด็กทำให้พระองค์ทรงมีความระแวงสงสัยในตัวผู้อื่นสูงมากและทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสร้างระบบการปกครองที่มั่นคงแข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนการปกครองของพระองค์จึงได้ฉายาว่ากำปั้นเหล็กครับอะไรคือสิ่งที่ทำให้การปกครองของพระองค์เป็นกำปั้นเหล็กนั่นแหละครับอย่างแรกเลยคือการรวมศูนย์อำนาจจักรพรรดิหงวู่ทรงเกลียดชังการทุจริตและช่อราษฎรบังหลวงอย่างเข้ากระดูกดำครับเพราะพระองค์เห็นผลกระทบของมันมากับตาในสมัยราชวงศ์หยวนพระองค์จึงทรงดำเนินมาตรการที่รุนแรงเพื่อปราบปรามการทุจริตขุนนางที่ถูกจับได้ว่าทุจริตจะถูกลงโทษอย่างหนักไม่เว้นแม้แต่การประหารชีวิตบางครั้งถึงขั้นประหารชีวิตทั้งครอบครัวเลยก็มีรุนแรงใช่ไหมล่ะครับแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความจริงจังของพระองค์นอกจากนี้พระองค์ยังทรงปฏิรูปโครงสร้างการปกครองครั้งใหญ่ตำแหน่งที่ปรึกษาใหญ่หรืออัครมหาเสนาบดีที่มีอำนาจมากในสมัยก่อนถูกยกเลิกไปเลยครับนั่นหมายความว่าจักรพรรดิจะทรงถืออำนาจสูงสุดไว้แต่เพียงผู้เดียวไม่ต้องมีใครมาชี้นำอีกต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างต้องขึ้นตรงกับจักรพรรดิเท่านั้นนี่เป็นการรวมศูนย์อำนาจที่เด็ดขาดและทำให้จักรพรรดิมีอำนาจล้นฟ้าแต่แค่นั้นยังไม่พอครับพระองค์ยังทรงจัดการกับกลุ่มขุนนางที่เคยเป็นสหายร่วมรบที่อาจจะกลายเป็นภัยคุกคามในอนาคตเรื่องนี้เป็นที่ถกเถียงกันมากในหมู่นักประวัติศาสตร์นะครับว่าทำไมพระองค์ถึงทรงลงมือทำเช่นนั้นบางคนก็มองว่าเป็นเพราะความหวาดระแวงบางคนก็มองว่าเป็นเพราะต้องการกำจัดเสี้ยนหนามเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงให้ราชวงศ์ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามผลที่ตามมาก็คือมีการสังหารขุนนางและผู้สนับสนุนราชวงศ์จำนวนมากในช่วงรัชสมัยของพระองค์ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการกวาดล้างครั้งใหญ่ในด้านเศรษฐกิจและสังคมจักรพรรดิหงวู่ทรงให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูเกษตรกรรมอย่างมากพระองค์ทรงมีพระราชดำริให้มีการแจกจ่ายที่ดินให้กับชาวนาที่ยากจนส่งเสริมการปลูกพืชและสร้างระบบชลประทานนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านต้องการมากที่สุดในช่วงเวลานั้นครับการปฏิรูปเหล่านี้ทำให้เศรษฐกิจของประเทศฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวนาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนอกจากนี้พระองค์ยังทรงจัดตั้งระบบหลี่เจี้ยซึ่งเป็นระบบการจัดระเบียบชุมชนและการเก็บภาษีโดยแบ่งหมู่บ้านออกเป็นหน่วยและให้แต่ละหน่วยรับผิดชอบดูแลกันเองรวมถึงมีการจดทะเบียนครัวเรือนและที่ดินอย่างละเอียดเพื่อให้การเก็บภาษีเป็นไปอย่างยุติธรรมและมีประสิทธิภาพระบบนี้ช่วยให้รัฐบาลสามารถควบคุมและบริหารจัดการทรัพยากรได้อย่างทั่วถึงในด้านการทหารพระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งและระเบียบวินัยโดยจัดตั้งระบบทหารประจำการที่เรียกว่าเว่ยซั่วซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างทหารอาชีพและทหารเกณฑ์ทหารเหล่านี้จะถูกจัดสรรที่ดินให้ปลูกพืชเพื่อเลี้ยงตัวเองทำให้ลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาลลงไปได้มากและยังคงกำลังรบเอาไว้ได้ตลอดเวลาและที่สำคัญที่สุดคือการวางรากฐานของกฎหมายจักรพรรดิหงวู่ทรงมีพระราชดำริให้มีการรวบรวมและประมวลกฎหมายขึ้นใหม่ทั้งหมดนั่นคือประมวลกฎหมายราชวงศ์หมิงกฎหมายชุดนี้มีความเข้มงวดและเด็ดขาดมากครับมีทั้งการลงโทษที่รุนแรงและให้การคุ้มครองประชาชนในบางกรณีซึ่งประมวลกฎหมายชุดนี้ได้กลายเป็นรากฐานของกฎหมายจีนไปอีกหลายร้อยปีเลยทีเดียวแม้ว่ารัชสมัยของจักรพรรดิหงวู่จะเต็มไปด้วยความรุนแรงและการกวาดล้างแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่วางรากฐานอันมั่นคงให้กับราชวงศ์หมิงทำให้ประเทศจีนฟื้นตัวจากความวุ่นวายและกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้งนี่คือบทเรียนที่สำคัญของการปกครองนะครับบางครั้งความเด็ดขาดก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการสร้างระเบียบแต่ก็ต้องแลกมากับอะไรบางอย่างเช่นกันภาคที่3หยงเล่อยุคทองแห่งความยิ่งใหญ่คุณผู้ฟังครับหลังจากจักรพรรดิหงบู่เสด็จสวรรคตในปี 1398 ผู้ที่จะสืบทอดบัลลังก์ไม่ใช่โอรสของพระองค์โดยตรงนะครับแต่เป็นพระราชนัดดาของพระองค์คือจูหยุนเหวินซึ่งขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิเจี้ยนเหวินแต่
แต่เรื่องมันไม่ได้จบลงง่ายๆแบบนั้นนะสิครับจูหยุนเหวินมีอาที่ทรงอำนาจมากคนหนึ่งเขาคือจูตี้หรือองค์ชายแห่งเหยียนจูตี้ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จูหยุนเหวินขึ้นครองราชย์และมีความทะเยอทะยานที่จะเป็นจักรพรรดิซะเองสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือสงครามกลางเมืองหรือที่เรียกว่าสงครามจิงหนานจูตี้ใช้เวลา 4 ปีในการรวบรวมกำลังและเข้าบุกยึดเมืองหนานจิงในปี 1402 พระราชวังหนานจิงถูกไฟไหม้และจักรพรรดิเจี้ยนเหวินก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยบางคนก็เชื่อว่าพระองค์สวรรคตในกองเพลิงบางคนก็เชื่อว่าพระองค์ทรงปลอมตัวหลบหนีไปเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้นะครับและแล้วจูตี้ก็ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิองค์ใหม่เขาคือจักรพรรดิหยงเล่อชื่อหยงเล่อหมายถึงความสุขนิรันดร์ครับซึ่งก็เป็นชื่อที่ดูเหมือนจะตรงข้ามกับวิธีการที่พระองค์ขึ้นมาครองราชย์อยู่บ้างใช่ไหมครับคุณผู้ฟังครับแม้ว่าจักรพรรดิหยงเล่อจะทรงขึ้นครองราชย์ด้วยวิธีการที่ไม่ชอบธรรมเท่าไหร่แต่รัชสมัยของพระองค์กลับเป็นช่วงเวลาที่ราชวงศ์หมิงรุ่งเรืองถึงขีดสุดและมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลายอย่างสิ่งแรกที่พระองค์ทรงทำคือการย้ายเมืองหลวงจากหนานจิงไปยังปักกิ่งทำไมต้องย้ายเมืองหลวงเหรอครับเพราะว่าปักกิ่งเป็นบ้านเกิดและฐานอำนาจเดิมของพระองค์และยังเป็นเมืองที่มีชัยภูมิทางยุทธศาสตร์ที่ดีเยี่ยมในการป้องกันการรุกรานจากมองโกที่อยู่ทางเหนือด้วยครับการย้ายเมืองหลวงไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับต้องใช้แรงงานทรัพยากรและเงินทองมหาศาลและสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตามมาจากการย้ายเมืองหลวงก็คือการก่อสร้างพระราชวังต้องห้ามคุณผู้ฟังครับพระราชวังต้องห้ามเนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่และอลังการงานสร้างที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับเป็นการแสดงถึงอำนาจความมั่งคั่งและความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์หมิงอย่างแท้จริงการก่อสร้างใช้เวลาถึง14 ปีมีคนงานนับแสนคนและช่างฝีมือชั้นเลิศจากทั่วประเทศสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางอำนาจของจักรพรรดิและเป็นที่ประทับของราชวงศ์จนถึงทุกวันนี้พระราชวังต้องห้ามก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ของจีนมาโดยตลอดนะครับแต่สิ่งที่ทำให้จักรพรรดิหยงเล่อโด่งดังไปทั่วโลกคือการเดินเรือสมบัติของเจิ่งเหอคุณผู้ฟังครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆครับเจิ่งเหอเป็นขันทีเชื้อสายมุสลิมที่ได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดิหยงเล่อให้เป็นผู้นำกองเรือขนาดมหึมาออกสำรวจโลกกองเรือของเจิ่งเหอไม่ได้มีแค่เรือไม่กี่ลำนะครับแต่มีเรือขนาดใหญ่กว่า300 ลำและมีลูกเรือนับหมื่นคนเรือธงของเจิ่งเหอมีขนาดใหญ่กว่าเรือของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสที่ใช้ในการสำรวจโลกในอีกหลาย10 ปีให้หลังหลายเท่าตัวเลยทีเดียวลองนึกภาพดูนะครับว่าเรือยักษ์เหล่านั้นแล่นไปทั่วมหาสมุทรมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเจิ่งเหอออกเดินเรือถึง7 ครั้งในช่วงปี 1405 ถึง 1433 เขาเดินทางไปไกลถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อินเดียตะวันออกกลางและชายฝั่งตะวันออกของแอฟริกาจุดประสงค์หลักของการเดินเรือครั้งนี้คืออะไรล่ะครับ 1. แสดงแสนยานุภาพเพื่อประกาศให้โลกได้รับรู้ถึงความยิ่งใหญ่และแสนยานุภาพของราชวงศ์หมิงว่าจีนนี่แหละคือมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก 2. แสวงหาความรู้เพื่อรวบรวมข้อมูลทางภูมิศาสตร์สัตว์พืชพันธุ์และวัฒนธรรมของดินแดนต่างๆ 3. การค้าและกันนาการเพื่อกระตุ้นการค้าและนำสินค้าแปลกๆหายากกลับมายังจีนรวมถึงเชิญชวนให้ประเทศต่างๆเข้ามาสวามิภักดิ์และส่งบรรณาการซึ่งก็ถือเป็นการแสดงความเป็นเจ้าโลกของจีนในยุคนั้นนะครับการเดินทางของเจิงเหอประสบความสำเร็จอย่างงดงามนำพาความมั่งคั่งและเกียรติยศมาสู่ราชวงศ์หมิงอย่างมหาศาลและแสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางทะเลอันไร้เทียมทานของจีนในยุคนั้นแต่เรื่องน่าเสียดายก็คือหลังจากการเดินเรือครั้งสุดท้ายการสำรวจทางทะเลของจีนก็ถูกระงับไปอย่างกระทันหันซึ่งนักประวัติศาสตร์หลายคนมองว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ทำให้จีนพลาดโอกาสในการเป็นมหาอำนาจทางทะเลระดับโลกไปนอกจากนี้จักรพรรดิหยงเล่อยังทรงดำเนินนโยบายขยายอำนาจและอิทธิพลไปในต่างแดนพระองค์ทรงส่งทัพไปปราบปรามเวียดนามและพยายามที่จะปราบปรามมองโกที่ยังคงเป็นภัยคุกคามอยู่ทางเหนือทำให้ราชวงศ์หมิงมีความมั่นคงและมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลและอีกหนึ่งผลงานชิ้นโบแดงของพระองค์คือหยงเล่อต้าเตียนคุณผู้ฟังครับนี่คือสารานุกรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการรวบรวมมาในประวัติศาสตร์จีนแล้วนะครับมีทั้งหมดกว่า 11,000 เล่มและครอบคลุมความรู้ทุกแขนงตั้งแต่ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์วรรณคดีปรัชญาวิทยาศาสตร์เป็นการรวบรวมความรู้และวัฒนธรรมจีนเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่เรื่องน่าเสียดายก็คือสารานุกรมนี้ส่วนใหญ่ได้สูญหายไปในช่วงเวลาต่อมารัชสมัยของจักรพรรดิหยงเล่อจึงถือเป็นยุคทองของราชวงศ์หมิงอย่างแท้จริง
เป็นช่วงเวลาที่แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองอำนาจและความสำเร็จในทุกๆด้านของจีนราชวงศ์หมิงก็เข้าสู่ช่วงที่เรียกว่ายุคทองครับเป็นช่วงเวลาแห่งความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมลองนึกภาพนะครับว่าอะไรที่ทำให้ยุคนี้เป็นยุคทองครับ 1. ความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจการเกษตรการปฏิรูปที่ดินในสมัยหงวู่ได้ส่งผลดีอย่างต่อเนื่องผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลมีการนำพืชพันธุ์ใหม่ๆจากต่างประเทศเข้ามาปลูกเช่นมันฝรั่งข้าวโพดและถั่วลิสงซึ่งช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารและเลี้ยงดูประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้การค้าและอุตสาหกรรมการค้าภายในประเทศเฟื่องฟูอย่างมากเมืองต่างๆกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่คึกคักอุตสาหกรรมหัตถกรรมเจริญรุ่งเรืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการผลิตเครื่องกระเบื้องเคลือบหรือที่เรารู้จักกันในนามเครื่องลายครามจีนเครื่องลายครามของหมิงมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเป็นสินค้าส่งออกสำคัญที่ได้รับความนิยมสูงมากในเอเชียยุโรปและแอฟริกานอกจากนี้การผลิตผ้าไหมชาและเหล็กก็เจริญรุ่งเรืองไม่แพ้กันเงินตราในช่วงปลายราชวงศ์หมิงเงินได้กลายเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดการไหลเข้าของเงินจำนวนมหาศาลจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากอเมริกาผ่านการค้ากับสเปนและโปรตุเกสทำให้เศรษฐกิจของจีนเติบโตอย่างก้าวกระโดดการใช้เงินตราทำให้การค้าและเศรษฐกิจมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น 2. วัฒนธรรมและศิลปะที่รุ่งเรืองวรรณกรรมเป็นยุคทองของวรรณกรรมจีนมีการเขียนนวนิยายคลาสสิกที่สำคัญหลายเรื่องที่ยังคงเป็นที่รู้จักและอ่านกันมาจนถึงทุกวันนี้เช่นสามก๊กเรื่องราวของการต่อสู้แย่งชิงอำนาจในยุคสามก๊กสายอิ๋วการเดินทางของพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่อินเดียสงกั๋งเรื่องราวของวีรบุรุษ108 คนในเขาเหลียงซานความฝันในหอแดงแม้จะเขียนเสร็จในสมัยชิงแต่ต้นกำเนิดแนวคิดมาจากหมิงวรรณกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นที่นิยมในจีนเท่านั้นนะครับแต่ยังแพร่หลายและมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านด้วยศิลปะภาพวาดและเครื่องกระเบื้องเคลือบถึงจุดสูงสุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องลายครามสีน้ำเงินขาวที่สวยงามประณีตและมีคุณค่าทางศิลปะสูงมากกลายเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์หมิงคุณผู้ฟังคงเคยเห็นเครื่องลายครามเหล่านี้ตามพิพิธภัณฑ์หรือในภาพยนตร์นะครับสวยมากๆเลยใช่ไหมครับปรัชญาลัทธิขงจื้อยังคงเป็นรากฐานทางคิดที่สำคัญแต่ก็มีการพัฒนาแนวคิดใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปรัชญาของหวังหยางหมิงซึ่งเป็นนักปรัชญาที่มีอิทธิพลอย่างมากในช่วงกลางราชวงศ์หมิงเขาเน้นย้ำเรื่องการรวมเป็นหนึ่งเดียวของความรู้และการกระทำคือต้องรู้แล้วลงมือทำจริงไม่ใช่แค่รู้เฉยๆซึ่งแนวคิดนี้มีผลต่อการศึกษาและการปกครองอย่างมาก 4. ระบบการสอบจองฮวนระบบการสอบขุนนางหรือจองฮวนได้รับการพัฒนาให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นในสมัยหมิงการสอบนี้เป็นหนทางเดียวที่เปิดโอกาสให้คนธรรมดาที่เก่งกาจสามารถเข้าสู่ระบบราชการและไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสูงได้ทำให้เกิดการแข่งขันที่สูงมากผู้สมัครจะต้องศึกษาตำราขงจื้ออย่างหนักหน่วงเป็นเวลานับ10 ปีเพื่อเตรียมตัวสอบระบบนี้ช่วยให้ราชสำนักได้คนมีความรู้ความสามารถมาทำงานแต่ก็ทำให้การศึกษาเน้นไปที่การท่องจำมากกว่าความคิดสร้างสรรค์ 5. กำแพงเมืองจีนแม้กำแพงเมืองจีนจะเริ่มสร้างมาตั้งแต่สมัยฉินแต่ช่วงราชวงศ์หมิงนี่แหละครับที่กำแพงเมืองจีนได้รับการบูรณะและสร้างเพิ่มเติมขึ้นอย่างมโหฬารจนเป็นอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้กำแพงที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าทางเหนือโดยเฉพาะมองโกลซึ่งก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการป้องกันประเทศของราชวงศ์หมิงคุณผู้ฟังครับยุคทองแห่งหมิงเนี่ยเป็นเหมือนภาพวาดที่สวยงามเต็มไปด้วยสีสันความมั่งคั่งและความรุ่งโรจน์เป็นช่วงเวลาที่จีนมีความมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในหลายๆด้านใครๆก็อยากจะไปอยู่ในยุคนั้นกันทั้งนั้นแหละครับแต่เรื่องราวของราชวงศ์หมิงมันไม่ได้จบลงแค่นี้นะสิครับมังกรที่เคยพระงาดอย่างสง่างามกำลังจะพบกับความท้าทายครั้งใหญ่ภาคที่ 5 เงามืดบนบัลลังก์มังกรคุณผู้ฟังครับทุกๆราชวงศ์ที่เคยรุ่งเรืองย่อมมีช่วงเวลาแห่งความท้าทายและเงามืดที่คืบคลานเข้ามาราชวงศ์หมิงก็เช่นกันครับแม้จะเคยรุ่งโรจน์ถึงขีดสุดแต่ในช่วงกลางถึงปลายราชวงศ์ก็มีปัญหามากมายที่เริ่มกัดกินจากภายใน 1. อำนาจของขันทีปัญหาที่ใหญ่ที่สุดและเรื้อรังที่สุดอย่างหนึ่งของราชวงศ์หมิงคืออำนาจของขันทีในช่วงแรกขันทีมีบทบาทแค่การรับใช้ส่วนพระองค์ของจักรพรรดิและทำงานจิปาถะในพระราชวังแต่เมื่อเวลาผ่านไปขันทีบางคนโดยเฉพาะที่ได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดิเริ่มมีอิทธิพลและอำนาจทางการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ
ขันทีบางคนถึงขั้นสามารถควบคุมการแต่งตั้งขุนนางกำหนดนโยบายและสะสมความมั่งคั่งมหาศาลกลุ่มขันทีที่มีอำนาจเหล่านี้มักจะเข้าแทรกแซงกิจการบ้านเมืองก่อให้เกิดการช่อราษฎร์บังหลวงอย่างมหาศาลและมักจะขัดแย้งกับขุนนางพลเรือนทำให้การบริหารราชการแผ่นดินไร้ประสิทธิภาพตัวอย่างที่โดดเด่นก็คือขันทีเว่ยจงเสียนในช่วงปลายราชวงศ์หมิงซึ่งมีอำนาจล้นฟ้าจนถึงขณะที่ผู้คนต้องก้มหัวให้และเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ราชวงศ์หมิงอ่อนแรงลง 2. ภัยคุกคามจากภายนอกมองโกลแม้จะถูกขับไล่ออกไปแล้วแต่มองโกลก็ยังคงเป็นภัยคุกคามอยู่ทางชายแดนเหนือพวกเขายังคงมีการรุกรานและโจมตีชายแดนเป็นระยะทำให้ราชวงศ์หมิงต้องใช้ทรัพยากรและกำลังทหารจำนวนมากไปกับการป้องกันชายแดนซึ่งแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในการควบคุมการค้าทางทะเลในช่วงหลังของราชวงศ์หมิงวิกฤตถูมู่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2499เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจมากๆครับจักรพรรดิจิ้งถงซึ่งเป็นจักรพรรดิในขณะนั้นทรงนำทัพออกไปรบกับมองโกลด้วยพระองค์เองแต่กลับถูกกองทัพมองโกลจับเป็นเฉลยศึกเรื่องนี้สร้างความอับอายและความวุ่นวายให้กับราชสำนักหมิงอย่างมหาศาลแม้ต่อมาจักรพรรดิจะได้รับการปล่อยตัวแต่เหตุการณ์นี้ก็แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอของกองทัพหมิงและความสามารถในการคุกคามของมองโกลโจรสลัดญี่ปุ่นในช่วงกลางราชวงศ์หมิงชายฝั่งทะเลทางตะวันออกของจีนต้องเผชิญกับการรุกรานอย่างต่อเนื่องจากโวโคหรือโจรสลัดญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วโวโคไม่ได้มีแต่ชาวญี่ปุ่นนะครับยังมีชาวจีนที่รวมตัวกันเป็นโจรสลัดด้วยพวกเขาปล้นสะดมเมืองชายฝั่งและสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อการค้าและเศรษฐกิจทำให้ราชวงศ์หมิงต้องทุ่มเทกำลังคนและทรัพยากรไปกับการป้องกันชายฝั่งซึ่งแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในการควบคุมการค้าทางทะเลในช่วงหลังของราชวงศ์หมิง 3. กบฏภายในและภัยธรรมชาติภัยธรรมชาติเช่นเดียวกับในสมัยราชวงศ์หยวนภัยธรรมชาติอย่างภัยแล้งน้ำท่วมใหญ่และโรคระบาดยังคงเกิดขึ้นเป็นระยะในช่วงปลายราชวงศ์หมิงโดยเฉพาะในช่วงยุคน้ำแข็งน้อยที่ทำให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนผลผลิตทางการเกษตรเสียหายประชาชนอดอยากทำให้เกิดความไม่พอใจและกบฏชาวนามากมายกบฏชาวนาเมื่อประชาชนอดอยากยากจนและรัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้กบฏก็ผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดโดยเฉพาะในช่วงปลายราชวงศ์หมิงกบฏที่มีชื่อเสียงที่สุดคือกบฏหลี่จื้อเฉิงซึ่งจะกล่าวถึงในภาคต่อไปครับคุณผู้ฟังครับปัญหาเหล่านี้ค่อยๆกัดกินราชวงศ์หมิงจากภายในเหมือนกับหนอนที่เจาะเนื้อไม้ทำให้โครงสร้างที่เคยแข็งแกร่งค่อยๆผุพังลงมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่ดังขึ้นเรื่อยๆว่าราชวงศ์ที่เคยรุ่งโรจน์กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดแล้วครับภาคที่ 6 แสงที่ริบหรี่และการล่มสลายคุณผู้ฟังครับหลังจากที่เราได้เห็นความรุ่งโรจน์และเงามืดที่เคลือบคลานเข้ามาแล้วทีนี้เราจะมาเข้าสู่บทสรุปของราชวงศ์หมิงกันครับเป็นช่วงเวลาที่น่าเศร้าและเต็มไปด้วยบทเรียนที่สำคัญในช่วงปลายราชวงศ์หมิงปัญหาต่างๆที่สะสมมานานก็ประทุขึ้นพร้อมกันจนไม่อาจแก้ไขได้ 1. จักรพรรดิที่อ่อนแอและการบริหารที่ไร้ประสิทธิภาพในช่วงปลายราชวงศ์หมิงจักรพรรดิหลายพระองค์มักจะขาดความสนใจในการบริหารบ้านเมืองบางพระองค์ทรงหมกมุ่นอยู่กับการใช้ชีวิตส่วนพระองค์ปล่อยให้ขันทีมีอำนาจล้นฟ้าบางพระองค์ก็ทรงไม่ใส่พระทัยต่อสถานการณ์ความทุกข์ยากของประชาชนทำให้การตัดสินใจและนโยบายต่างๆล้มเหลวเกิดการช่อราษฎร์บังหลวงอย่างหนักหน่วงและการบริหารราชการแผ่นดินก็ไร้ประสิทธิภาพอย่างยิ่ง 2. ภัยธรรมชาติและโรคระบาดอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่ายุคน้ำแข็งน้อยได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการเกษตรเกิดภาวะแห้งแล้งและน้ำท่วมสลับกันไปทั่วแผ่นดินทำให้พืชผลเสียหายอย่างหนักเกิดภาวะอดอยากและความอดอยากแร้นแค้นไปทั่วประเทศและซ้ำเติมด้วยโรคระบาดอย่างการโรคและไข้ทรพิษที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับล้านคุณผู้ฟังครับลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเราต้องอยู่ท่ามกลางความอดอยากโรคระบาดและรัฐบาลก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยจะรู้สึกอย่างไรแน่นอนว่านี่คือดินแดนที่พร้อมจะลุกเป็นไฟแล้วใช่ไหมครับ 3. กบฏหลี่จื้อเฉิงในสถานการณ์ที่สิ้นหวังเช่นนี้ก็มีผู้นำกบฏคนสำคัญปรากฏตัวขึ้นครับเขาคือหลี่จื้อเฉิงเขาเป็นชาวนาที่เคยทำงานเป็นทหารด้วยความสามารถในการรบและความเข้าใจในความทุกข์ยากของชาวบ้านทำให้เขาสามารถรวบรวมกำลังและก่อกบฏขึ้นได้อย่างรวดเร็ว
กองทัพของหลี่จื้อเฉิงได้รับความนิยมจากชาวบ้านที่อดอยากเป็นอย่างมากเขาประกาศว่าจะแจกจ่ายที่ดินให้กับชาวนาและปลดปล่อยพวกเขาจากการกดขี่ของราชสำนักทำให้กองทัพของเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว 4. การผงาดขึ้นของชาวแมนจูในขณะที่ราชวงศ์หมิงกำลังอ่อนแอและวุ่นวายอยู่กับกบฏภายในทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนก็มีชนเผ่าใหม่กำลังผงาดขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นก็คือชาวแมนจูผู้นำคนสำคัญของชาวแมนจูคือนู่ฮาฉือเขาเป็นผู้นำที่เก่งกาจและมีความทะเยอทะยานเขาสามารถรวมชนเผ่าแมนจูต่างๆให้เป็นหนึ่งเดียวและสร้างระบบกองทัพที่มีประสิทธิภาพที่เรียกว่า8กองธงหลังจากการเสียชีวิตของนู่ฮาฉือหวงไทจีโอรสของเขาก็ขึ้นสืบทอดอำนาจหวงไทจีเป็นผู้นำที่ฉลาดและมีวิสัยทัศน์เขาไม่เพียงแต่สานต่อการขยายอำนาจของชาวแมนจูเท่านั้นแต่ยังเริ่มรับเอาวัฒนธรรมจีนบางอย่างมาใช้และเตรียมพร้อมที่จะบุกเข้ายึดครองแผ่นดินจีนทั้งหมด 5. จุดจบของราชวงศ์หมิงในปี 1644 กองทัพกบฏของหลี่จื้อเฉิงก็เคลื่อนทัพเข้าสู่กรุงปักกิ่งได้สำเร็จในขณะนั้นจักรพรรดิฉงเจิ้นซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์หมิงทรงพยายามต่อสู้และรวบรวมกำลังเพื่อปกป้องเมืองหลวงแต่ก็ไม่สามารถต้านทานกองทัพกบฏได้เมื่อสถานการณ์ถึงจุดวิกฤตจักรพรรดิฉงเจิ้นก็ทรงตัดสินใจที่น่าเศร้าและกล้าหาญพระองค์ทรงหนีขึ้นไปบนภูเขาจิงซันซึ่งอยู่ด้านหลังพระราชวังต้องห้ามและทรงผูกพระคอปลงพระชนชีพปลงพระองค์เองใต้ต้นไม้เป็นการจบชีวิตของจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์หมิงอย่างน่าอนาถเมื่อหลี่จื้อเฉิงยึดกรุงปักกิ่งได้แล้วเขาก็ประกาศสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาแต่การปกครองของเขาก็อยู่ได้ไม่นานครับในขณะเดียวกันนายพลอูซานกุ้ยซึ่งเป็นแม่ทัพหมิงที่คุมกำลังอยู่ที่ด่านซานไหกวนทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนซึ่งเป็นด่านสำคัญที่กั้นระหว่างจีนกับดินแดนแมนจูเรียเดิมทีเขาตั้งใจจะเข้าช่วยราชวงศ์หมิงปราบกบฏแต่เมื่อรู้ว่าจักรพรรดิฉงเจิ้นสวรรคตแล้วและไม่พอใจกับการกระทำของหลี่จื้อเฉิงเขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่พลิกประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่นั่นคือขอความช่วยเหลือจากชาวแมนจูนายพลอูซานกุ้ยเปิดด่านซานไหกวนเชิญชวนให้กองทัพแมนจูเข้าสู่แผ่นดินจีนเพื่อร่วมกันปราบกบฏหลี่จื้อเฉิงชาวแมนจูไม่รอช้าครับพวกเขารีบฉวยโอกาสนี้ทันทีกองทัพแมนจูภายใต้การนำของเจ้าชายตัวกุลซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนจักรพรรดิที่ยังทรงพระเยาว์ได้เคลื่อนทัพเข้าสู่ปักกิ่งเอาชนะกองทัพของหลี่จื้อเฉิงได้อย่างง่ายดายและหลังจากนั้นชาวแมนจูก็ไม่ได้กลับไปดินแดนของพวกเขานะครับแต่กลับประกาศสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาแทนนั่นคือราชวงศ์ชิงเป็นการสิ้นสุดการปกครองของราชวงศ์หมิงโดยสมบูรณ์และเป็นการเริ่มต้นยุคสมัยใหม่ของจีนภายใต้การปกครองของชาวแมนจูคุณผู้ฟังครับการล่มสลายของราชวงศ์หมิงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากนะครับไม่ได้เกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเพียงอย่างเดียวแต่เป็นผลจากปัญหาที่สะสมมานานทั้งความขัดแย้งภายในอำนาจขันทีการช่อราชบังหลวงภัยธรรมชาติกบฏชาวนาและการรุกรานจากภายนอกเป็นบทเรียนที่บอกเราว่าแม้แต่ราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็สามารถล่มสลายลงได้หากละเลยปัญหาพื้นฐานและไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ภาคที่ 7 มรดกที่คงอยู่คุณผู้ฟังครับแม้ว่าราชวงศ์หมิงจะล่มสลายไปแล้วแต่ก็ทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่และยั่งยืนเอาไว้ให้กับประเทศจีนและโลกใบนี้อย่างมหาศาลเลยแหละครับลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 1. วัฒนธรรมและศิลปะอย่างที่เราได้พูดถึงไปแล้วนะครับว่าเครื่องลายครามของหมิงยังคงเป็นที่ชื่นชอบและมีคุณค่าไปทั่วโลกศิลปะการวาดภาพจีนในสมัยหมิงก็ยังคงเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นหลังวรรณกรรมคลาสสิกที่เขียนขึ้นในสมัยหมิงอย่างสามก๊กไซอิ๋วและซองกังก็ยังคงเป็นที่นิยมและถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ละครและการ์ตูนอยู่เสมอสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญที่หล่อหลอมวัฒนธรรมจีนให้เป็นอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ 2. สถาปัตยกรรมแน่นอนครับว่าพระราชวังต้องห้ามและกำแพงเมืองจีนซึ่งเป็นมรดกโลกที่ยิ่งใหญ่ถูกสร้างและบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยราชวงศ์หมิงสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ยังคงยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ของจีนและเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก 3. การบริหารและโครงสร้างสังคมระบบการปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจที่จักรพรรดิหงวู่ได้วางรากฐานไว้แม้จะมีข้อเสียแต่ก็ทำให้จีนยังคงเป็นประเทศที่รวมเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การปกครองแบบจักรวรรดิไปอีกหลายร้อยปี
ระบบการสอบจองหงวนก็ยังคงเป็นรากฐานของการคัดเลือกขุนนางในสมัยราชวงศ์ชิงและส่งอิทธิพลต่อแนวคิดเรื่องความสำคัญของการศึกษาและการสอบแข่งขันในสังคมจีนโครงสร้างสังคมของหมิงที่แบ่งแยกชนชั้นและเน้นการปกครองแบบครอบครัวก็ยังคงฝังรากลึกในความคิดของชาวจีนมาจนถึงทุกวันนี้ 4. การปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกการเดินเรือของเจิงเหอได้แสดงให้โลกเห็นถึงศักยภาพทางทะเลของจีนแม้จะไม่ได้นำไปสู่การล่าอาณานิคมเหมือนชาติตะวันตกแต่ก็เป็นการเชื่อมโยงจีนเข้ากับเครือข่ายการค้าและวัฒนธรรมของโลกอย่างกว้างขวางการค้ากับต่างประเทศโดยเฉพาะการเข้ามาของเงินจากยุโรปและอเมริกาแสดงให้เห็นว่าจีนเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจโลกในยุคนั้น 5. บทเรียนจากประวัติศาสตร์ราชวงศ์หมิงสอนบทเรียนมากมายทั้งเรื่องการรวมศูนย์อำนาจการต่อสู้กับการช่อราชบังหลวงความสำคัญของการดูแลประชาชนความเสี่ยงจากการละเลยปัญหาภายในและผลกระทบจากภัยธรรมชาติทุกราชวงศ์ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ล้วนมีจุดรุ่งเรืองและจุดจบและการเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ดียิ่งขึ้นคุณผู้ฟังครับจักรวรรดิราชวงศ์หมิงไม่ใช่แค่เรื่องราวของกษัตริย์สงครามหรือวังวนอำนาจเท่านั้นนะครับแต่เป็นเรื่องราวของมนุษย์ที่มีทั้งความฝันความทะเยอทะยานความหวังความทุกข์ทรมานและการต่อสู้ดิ้นรนมันสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของอารยธรรมและความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกล้วนมีการเกิดแก่เจ็บตายและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟังทุกท่านกับการเดินทางย้อนเวลาไปในอาณาจักรแห่งราชวงศ์หมิงหวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้ความเพลิดเพลินและแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่นี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับจากสามัญชนผู้ยากไร้ที่ผงาดขึ้นมาเป็นจักรพรรดิผู้สร้างรากฐานอันมั่นคงสู่ยุคทองแห่งความรุ่งเรืองที่โลกต้องจับตามองและในที่สุดการล่มสลายที่เต็มไปด้วยบทเรียนเรื่องราวของราชวงศ์หมิงสอนให้เราเห็นว่าไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนและการเรียนรู้จากอดีตคือสิ่งสำคัญที่เราจะนำมาปรับใช้กับปัจจุบันและอนาคตได้นะครับก่อนจะจากกันไปลองคิดเล่นๆดูนะครับว่าถ้าไม่มีการปิดประเทศในยุคหลังของหมิงหรือถ้าเจิ้งเฝอยังได้ออกเดินเรือต่อไปประวัติศาสตร์จีนและประวัติศาสตร์โลกอาจจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างน่าคิดใช่ไหมล่ะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันสวัสดีครับ